สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนอีกแล้ววันนี้มาอ่านเรื่อง My Kitty and Old Dog หรือว่าแมวขี้อ้อนหมาขี้เหงานั่นเองตอนแรกลูกแมวน้อยแม่จ๋าแม่ไม่ชอบให้หนูไว้เล็บหรออยู่นิ่งๆสิเฮ้ยถ้าแม่ไม่ชอบเราตัดมันออกก็ได้นะแม่จ๋าแม่ไม่ชอบให้หนูปีนขึ้นที่สูงหรอแต่หนูชอบเท้าของแม่นะหนูอยู่บนโต๊ะหนูอยู่บนพื้นก็ได้หนูยังรักแม่อยู่แม้ว่าแม่จะไม่ชอบอะไรในตัวหนูเลยก็ตามแม่จ๋าตรวจท้องหนูหน่อยหนูหายป่วยแล้วนะดูสิเพราะงั้นอย่าเกลียดหนูเลยนะอย่าปล่อยให้หนูเหงานานๆเลยนะจบแล้วมันน้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่าน EP 2 กันเลยตอนหมาแก่ตอนนี้ฉันมีขนสีเทาแต่ฉันเคยมีขนสีดำเธอคือนายของฉันเธอเคยเป็นเด็กตัวน้อยๆการได้อยู่ข้างเธอเป็นเรื่องปกติมากเหมือนกับการหายใจมันช่างเป็นเรื่องปกติและอุ่นใจแต่แล้ววันหนึ่งฉันก็เริ่มมองเห็นหลังของเธอมากขึ้นพอเธอเข้ามาหาลัยฉันก็ไม่เห็นเธออีกเลยผ่านไป15 ปีเธอเปลี่ยนไปมากส่วนฉันยิ่งเปลี่ยนไปมากกว่าเธอสิ่งเดียวที่ยังเหมือนเดิมกลับมาแล้วน่าจะเป็นหางของฉันละมั้งต่อให้ฉันขยับตัวไม่ได้เลยฉันก็ยังกระดิกหางได้อยู่ถ้าอยากไปเป็นขออภัยถ้าเป็นไปได้ฉันอยากเป็นที่รักของเด็กที่เธอจะให้กำเนิดในสักวันหนึ่งไม่สิแบบนั้นมันขอมากเกินไปถ้าเป็นไปได้ฉันอยากเป็นที่รักเหมือนในสมัยที่เรายังเป็นเด็กอ่ะจบแล้วเดี๋ยวไปดูเรื่องต่อไปกันเลยในฮู้นี่สิตาของฉันเจ็บนิดหน่อยทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะมองไม่เห็นหรือไงเห็นหรือเปล่าแกไม่ได้ตาบอดใช่ไหมแกไม่เป็นไรใช่ไหมบางวันแม่ก็ดูเป็นกังวลมากสายตาฉันไม่ดีเหมือนตุ๊กตาหมีตัวเก่าของฉันมันเสื่อมสภาพแล้วแต่มันไม่สำคัญหรอกเพราะฉันมีจมูกถ้าจมูกฉันเสื่อมฉันก็ยังมีหูอยู่และถ้าหูของฉันเสื่อมฉันก็ยังมีผิวหนังอยู่ทุกสิ่งที่ฉันรักและหวงแหนได้กลายมาเป็นทุกสิ่งในตัวฉันเพราะฉะนั้นฉันจึงสามารถรับรู้ตัวตนพวกเขาจากส่วนไหนก็ได้โอ้พ่อนี่กลับมาแล้วฉันรู้อะไรเนี่ยแกเป็นอะไรทำไมชอบทำแบบนี้ตอนที่ฉันจะออกจากบ้านเรื่อยเลยแย่มากแม่ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้อะไรเลยอ่ะก็จบไปแล้วอันนี้เราอ่าน5 ตอนนะคะนี่ก็เป็นอันเรื่องไหนอ่ะนี่นะก็เรื่องนี้อ่ะสนุกมาก
สนุกมากจริงๆมันมีหลายตอนนะคะ นี่ อาจจะถึง100ด้วยซ้ำอ่ะ จะมาอัดเรื่อยๆเนาะเอาไหมเอาไว้จีนงั้นคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย